สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในประวัติศาสตร์ของการสำรวจอวกาศมีบางเหตุการณ์ที่ตอกย้ำถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่เราต้องเผชิญและในเดือนพฤษภาคมพศ2568โลกของเราได้กลายเป็นพยานต่อปรากฏการณ์ทางภูมิอวกาศที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่า2 ทศวรรษครับพายุสุริยะระดับสูงสุดหรือ G5 Geomagnetic Storm ได้พัดเข้าสู่สนามแม่เหล็กโลกก่อให้เกิดปรากฏการณ์ออโรราที่สว่างและแผ่ขยายไปไกลอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนทำให้แสงเหนือและแสงใต้สามารถมองเห็นได้จากลัติจูดต่ำยังไม่น่าเชื่อเช่นรัฐฟลอริดาและเม็กซิโกการปะทะครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจเท่านั้นแต่ยังเป็นบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับความเปราะบางของโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีของเราอีกด้วยครับเบื้องหลังทั้งวิทยาศาสตร์กำเนิดพายุสุริยะระดับ G5 พายุสุริยะครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยวครับแต่มันเป็นผลลัพธ์โดยตรงจากกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นของดวงอาทิตย์ในช่วงวัฏจักรสุริยะรอบที่ 25 หรือ Solar Cycle 25 ครับ 1. จุดกำเนิดกลุ่มจุดดับขนาดมหึมาจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้อยู่ที่กลุ่มจุดดับขนาดใหญ่บนดวงอาทิตย์ที่มีชื่อว่า AR3664 ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง 16 เท่ากลุ่มจุดดับนี้มีความซับซ้อนและมีพลังงานสนามแม่เหล็กที่อัดแน่นมากจนเกิดการปะทุอย่างรุนแรงครับ 2. การปะทุและการปลดปล่อย CME หลายระลอกระหว่างวันที่ 7-11 พฤษภาคม พศ 2568 กลุ่มจุดดับ AR3664 ได้ปลดปล่อยการระเบิดครั้งใหญ่หลายครั้งได้แก่ Solar Flash การระเบิดสุริยะปล่อยรังสี X และ Ultraviolet พลังงานสูงที่เดินทางด้วยความเร็วแสง Coronal Mass Ejections CMEs ปลดปล่อยก้อนพลาสมาขนาดมหึมาซึ่งเป็นอนุภาคชาร์จและสนามแม่เหล็กที่พุ่งออกจากดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วมากกว่า 800 กิโลเมตรต่อวินาทีครับพายุครั้งนี้มีความพิเศษอย่างยิ่งเนื่องจากมีการปลดปล่อย CME มากถึง 7 ระลอกพุ่งเข้าสู่โลกในเวลาไล่เลี่ยกันหรือที่เรียกว่า CME Cannibalism ซึ่งทำให้สนามแม่เหล็กที่ปะทะกับโลกมีพลังงานที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมหาศาลครับ 3. การปะทะและการจัดอันดับ G5 เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พศ 2568 คลื่น CME ได้ปะทะเข้ากับสนามแม่เหล็กโลกการปะทะที่รุนแรงนี้ทำให้สนามแม่เหล็กโลกเกิดการบิดเบือนและสั่นไหวอย่างรุนแรงนักวิทยาศาสตร์ของ NOAA ได้จัดอันดับพายุ Geomagnetic ครั้งนี้อยู่ที่ระดับ G5 หรือ Extreme ซึ่งเป็นระดับสูงสุดบนมาตรวัดและเป็นเหตุการณ์ G5 ครั้งแรกนับตั้งแต่ปี พศ 2046 ครับออโรราเหนือสุดขั้วแสงสว่างข้ามทวีปผลลัพธ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดจากพายุ T5 คือการเกิดปรากฏการณ์ออโรราที่สว่างไสวอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน 1. กลไกการเกิดออโรราเกิดขึ้นเมื่ออนุภาคชาร์จพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์เดินทางเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกและชนเข้ากับอะตอมของก๊าซในชั้นบรรยากาศเช่นไนโตรเจนและออกซิเจนการชนกันนี้ทำให้อะตอมปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปของแสงสีเขียวและสีเหลืองเกิดจากการชนกับอะตอมออกซิเจนที่ระดับความสูงประมาณ 100-300 เมตรสีแดงและสีม่วงเกิดจากการชนกับอะตอมไนโตรเจนและออกซิเจนที่ระดับความสูงที่สูงกว่า 2. การแผ่ขยายสู่ลัติจูดต่ำโดยปกติแล้วออโรราจะจำกัดอยู่ในบริเวณขั้วโลกเท่านั้นแต่ความรุนแรงของพายุ G5 ทำให้สนามแม่เหล็กโลกถูกบิดเบือนอย่างมากทำให้พื้นที่การเกิดออโรราแผ่ขยายออกไปอย่างไม่น่าเชื่อทวีปอเมริกาเหนือแสงเหนือสามารถมองเห็นได้ชัดเจนจากรัฐตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาเช่นฟลอริดาเท็กซัสและแคลิฟอร์เนียยุโรปมองเห็นได้จากประเทศในแถบเมดิเตอร์เรเนียนเช่นกรีซอิตาลีและสเปนซีกโลกใต้แสงใต้ออโรราออสเตรลิสก็สว่างไสวและมองเห็นได้ไกลถึงชิลีอาร์เจนตินาและบางส่วนของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์การปรากฏตัวของออโรราในลัติจูดต่ำเช่นนี้ถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาชมได้ยากยิ่งในชีวิตครับภัยคุกคามที่ถูกบรรเทาบทเรียนสำหรับการเตรียมพร้อมแม้ว่าปรากฏการณ์ออโรราจะสวยงามแต่พายุสุริยะ G5 ได้นำมาซึ่งความเสี่ยงที่สำคัญต่อโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีของเราด้วยครับ 1. ผลกระทบที่ตรวจพบได้นักวิทยาศาสตร์และหน่วยงานต่างๆได้บันทึกผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงซึ่งถือเป็นเครื่องเตือนใจที่มีค่าการรบกวน GPS สัญญาณ GPS Global Positioning System เกิดความคลาดเคลื่อนชั่วคราวในบริเวณลัติจูดสูงซึ่งส่งผลต่อการเดินเรือและการบินดาวเทียมได้รับผลกระทบดาวเทียมวงโคจรต่ำจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะกลุ่มดาวเทียมอินเทอร์เน็ต
ได้รายงานความผิดปกติในการทำงานและมีการติดต่อกับภาคพื้นดินขัดข้องชั่วคราวความเสี่ยงต่อโครงข่ายไฟฟ้าแม้ว่าการป้องกันจะช่วยได้แต่มีการตรวจพบกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำหรือ GIC ในสายส่งไฟฟ้าในบางพื้นที่ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่อาจนำไปสู่เหตุการณ์ไฟฟ้าดับครั้งใหญ่หรือ blackout ได้หากไม่มีการเตรียมการ 2. การพร้อมประดังไก่ทัพความเสียหายในครั้งนี้ถูกจำกัดไว้ได้ต้องขอบคุณการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบของหน่วยงานต่างๆการพยากรณ์ล่วงหน้า NOAA Space Weather Prediction Center ได้ออกคำเตือนพายุระดับ G4 และยกระดับเป็น G5 ทันทีทำให้หน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานมีเวลาหลายชั่วโมงในการเตรียมตัวมาตรการบรรเทาผลกระทบบริษัทพลังงานไฟฟ้าสามารถปรับกระแสและตัดการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เสี่ยงต่อความเสียหายได้ทันท่วงทีขณะที่บริษัทดาวเทียมก็สามารถปรับทิศทางของยานอวกาศเพื่อลดการสัมผัสกับรังสีพลังงานสูงได้ครับบทสรุปความท้าทายจากอวกาศที่ต้องเผชิญพายุสุริยะระดับ G5 ในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 และปรากฏการณ์ออโรราที่แผ่ขยายไปถึงฟลอริดาถือเป็นเหตุการณ์ทางภูมิอวกาศที่สำคัญในยุคดิจิทัลมันเป็นภาพที่งดงามทางธรรมชาติแต่ในขณะเดียวกันก็ตอกย้ำถึงความจำเป็นที่เราจะต้องพัฒนาความสามารถในการพยากรณ์และการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีของเราอย่างต่อเนื่องภารกิจของ NASA และ NOAA ในการเฝ้าระวังดวงอาทิตย์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเพื่อที่เราจะสามารถรับมือและบรรเทาผลกระทบจากพายุสุริยะที่รุนแรงกว่านี้ที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตซึ่งเป็นความท้าทายที่เราต้องเผชิญในฐานะผู้อยู่อาศัยในระบบสุริยะนี้ครับ